3 네. 1, 2, 3 네, 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประชนอยู่ผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวง 죄 가운데 살던 저희들을 고아처럼 버려두지 아니하시고 예수님 십자가의 그 크신 사랑으로 저희를 구원하여 주심을 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทิ้งเราคนบาปไว้เหมือนกับเด็กกำพร้าแต่ทรงช่วยเราให้รอดจากบาปด้วยพระโลหิตของพระเยซู 구원하여 주신 것도 너무나 크고 감사한데 저희를 몸된 교회 가운데 두시고 오늘 이제까지 보호하여 주시고 인도하여 주시는 은혜를 인하여 감사를 드립니다. ขอบคุณสำหรับความรอดอันยิ่งใหญ่และขอบคุณที่พระเจ้าทรงนำให้เรามาอยู่ในคริสตจักรและทรงปกป้องคุ้มครองเรา 오늘 주일 주님의 날을 맞아 형제 자매님들 주님의 말씀 앞에 모였습니다. วันนี้วันอาทิตย์วันของพระผู้เป็นเจ้า พวกเราพี่น้องได้มารวมตัวกันต่อหน้าพระวจนะของพระองค์ 이 시간 말씀을 통해서 저희를 교훈하여 주시고 저희의 나아갈 길을 알게 하여 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยมอบบทเรียนให้แก่เราผ่านพระวจนะในวันนี้ด้วยเถิด 우리의 삶이 더욱 하나님을 닮아 변화될 수 있도록 도와주시기를 기도드립니다. และอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้ชีวิตของเราเปลี่ยนเป็นเหมือนกับชีวิตลักษณะของพระองค์ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 여호수아 6장입니다. โยชูวาบทที่ 6 ค่ะ 여호수아 6장 1절부터 5절까지 말씀입니다. โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ค่ะ 여호수아 6장 1절부터 5절까지를 제가 한 절 읽고 우리 형제 자매님들이 한 절 읽고 5절은 같이 읽도록 하겠습니다. โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 5 นะคะ อาจารย์จะอ่าน1ข้อและเราจะอ่านต่อ1ข้อวนสลับกันไปค่ะ 프로헷 퐁판 이스라엘 무항 여리코 증툭 빈미칫 마이하이 콘 카오어 พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่าดูแน่เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือเจ้าแล้ว ทั้งกษัตริย์และพวกนักรบกล้าหาญ พวกเจ้า ตรงเดิน ขบวน รบเมือง คือให้พวกทหาร เมือง ครั้งหนึ่ง เจ้าจงทำเช่นนี้ 6 วัน ให้ปุโรหิต7 คนถือแต่เขาแกะ7 คันนำหน้าหีบ และในวันที่ 7 นั้น พวกเจ้าจงเดินรอบเมือง7 ครั้ง ให้ปุโรหิตเป่าแตรไปด้วย 함께 읽겠습니다. อ่านพร้อมกันนะคะ และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาว พอเจ้าได้ยินเสียงแตรนั้น ก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงดัง กำแพงเมืองนั้นก็จะพังลงราบ และประชาชนจะขึ้นไป ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน 우리는 지난 시간 이스라엘 백성들이 이제 가나안 땅에 들어가기 전 마지막 관문인 요단강을 건너는 것을 함께 배웠습니다. คือครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ว่าประชาชนชาวอิสราเอลนะคะกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปค่ะ 하나님을 믿음으로 하나님을 신뢰함으로 이스라엘 백성들은 요단강을 건넜습니다. คือชาวอิสราเอลนะคะได้ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปได้ด้วยการไว้วางใจในพระเจ้าค่ะ 요단강을 건넌 이스라엘 백성들이 약속의 땅에서 만나게 된 첫 번째 요새 바로 첫 번째 성이 바로 여리고성이었습니다. ประชาชนอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปพบกับป้อมปราการแห่งแรกในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาก็คือเมืองเยริโคค่ะ 6장 1절입니다. ในบทที่ 6 ข้อที่ 1 ค่ะ 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫혔고 출입하는 자 없더라. เพราะเหตุพงศ์พันธุ์อิสราเอลเมืองเยริโคจึงถูกปิดมิดชิดไม่ให้คนเข้าออก 이 여리고성은요, 바로 이 요단강 서쪽으로 8km 그리고 사해바다 북쪽으로 11km에 위치하고 있었습니다. เมืองเยริโคนะคะตั้งอยู่ห่างจากแม่น้ำจอร์แดนทางทิศตะวันตก 8 กิโลเมตร และห่างจากทะเลเดดซีทางทิศเหนือ 11 กิโลเมตรค่ะ 이 여리고성은요, 이스라엘의 가나안 정복 시에 가장 처음 파괴된 성입니다. เมืองเยริโคนะคะเป็นเมืองแรกที่ถูกทำลายในช่วงที่อิสราเอลเข้าไปพิชิต
เมืองคานาอันค่ะ 이때 이스라엘 백성들이 가나안에 들어갈 때 이 이스라엘 백성들과 여리고 성이 이제 처음으로 만났던 시간입니다. 첫 만남이었습니다. ซึ่งก็คือนี่เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างอิสราเอลและเมืองเยริโคค่ะ 이 첫 만남이니까 이 여리고에 대해서 조금 소개해야 되겠지요. 좀 알아야 되겠습니다. เพราะว่าเราได้เพิ่งรู้จักกับเมืองเยริโคเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องมารู้จักให้ละเอียดมากขึ้นค่ะ 이때 파괴된 여리고 성은요, 이 여호수아 시대뿐 아니라 그 이후에도 자주 이스라엘 역사 속에서 등장하게 되고요. 또 성경과도 이 잦은 관계를 가지고 있습니다. แม้กระทั่งหลังจากที่เมืองเยริโคถูกทำลายไปแล้วนะคะ เมืองเยริโคก็ยังปรากฏอยู่บ่อยครั้งในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล และมักมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์ด้วยค่ะ 이 여리고 성의 위치를 보면은요, 이 요단강만 건너면 그 요단강 건너편에는 암몬과 이 모압이라는 나라가 자리 잡고 있었습니다. ถ้ามองดูที่เมืองเยริโคนะคะจะมีเมืองโมอับและอัมโมนนะคะอยู่ตรงข้ามค่ะ 그러니까요, 이 가까이 있다 보니까 아주 그 옆에 있는 나라들과 무역하기 좋은 그런 상업적인 도시였습니다. เพราะว่าเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กันใช่ไหมคะ เลยเป็นการค้าที่เป็นการค้าสำคัญที่พวกเขาค้าขายกันค่ะ 또 성경에 보면은 이 여리고성을 종려의 성읍이다라고 말씀하기도 합니다. และนอกจากนี้เมืองเยริโคในโบราณกาลถูกบันทึกว่าเป็นเมืองต้นอินทผลัมค่ะ 이 여리고라는 말 자체가요, 이 향기 나는 장소라는 뜻을 가지고 있습니다. เมืองเยริโคนะคะมีความหมายโดยในว่าสถานที่ที่มีกลิ่นหอมค่ะ 이 이름의 뜻이 참 좋죠. เป็นความหมายที่ดีมากเลยใช่ไหมคะ 우리도 향기 나는 사람이 되고 싶잖아요. เพราะว่าเราก็อยากเป็นคนที่ส่งกลิ่นหอมค่ะ 이 종려나무는요, 이 대추 야자를 말합니다. และเมืองเยริโคนะคะถูกเรียกว่าเมืองต้นอินทผลัมค่ะ 그런데요, 이 대추 야자는요, 오아시스를 중심으로 자라는 나무입니다. ต้นอินทผลัมนะคะเป็นพืชตระกูลปาล์มค่ะ ซึ่งพืชตระกูลปาล์มนะคะเป็นต้นไม้ที่เติบโตอยู่ในโออีซิสเป็นหลักค่ะ 드셔보셨어요? เคยทานผลอินทผลัมไหมคะ 로차 양라이캅 맛이 어떤가요? ทงคิดว่ารสชาติมันจะเป็นรสชาติอย่างไรคะ 완마. หวานมากค่ะ 이 답니다. 이 먹으면 눈이 탁 이렇게 탁 떠지죠. หวานมากจนตาโตค่ะ 이 열매가 당도가 매우 높기 때문에요. 이 대추 야자 꿀을 만들어서 이 판매되기도 합니다. ผลของต้นอินทผลัมนะคะมีความหวานสูงมาก จึงสามารถนำมาทำเป็นน้ำผึ้งอินทผลัมแล้วขายได้ค่ะ 이 꿀을 만들어서 또 판다고 했죠. บอกไว้ว่านำมาทำเป็นน้ำผึ้งแล้วขายได้ใช่ไหมคะ 그 성경에 보면은 약속의 땅 이스라엘 땅을요, 젖과 꿀이 흐르는 땅이다. 이 말씀하시기도 하는데요. 여기서 나오는 표현의 꿀, 이 꿀이요, 바로 종려나무 꿀로 설명하기도 합니다. และในพระคัมภีร์นะคะมีการใช้คำว่าแผ่นดินนี้นะคะเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ซึ่งน้ำผึ้งที่กล่าวถึงนั้นอาจหมายถึงน้ำผึ้งจากต้นอินทผลัมค่ะ 이 바로 여리고는 오아시스였으며 그곳에 종려나무, 대추나무가 많이 자라고 있었던 거예요. เพราะว่าที่เมืองเยริโคนะคะจะมีต้นอินทผลัมหรือซึ่งเป็นพืชตระกูลปาล์มนะคะเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากในแผ่นดินค่ะ 그러니까 그 향이요, 그 종려나무에서 나는 향이 얼마나 향긋하고 달콤했겠습니까? ดังนั้นกลิ่นของต้นอินทผลัมจะหอมหวานขนาดไหนไปทั่วแผ่นดินค่ะ 그러니까요, 이 여리고성은 상업 도시였기 때문에 이 잘 사는 그런 도시였고 또 오아시스 물이 있었으니까요, 이 살기 좋은 곳이었습니다. เพราะว่ามีการค้าขายดีใช่ไหมคะในเมืองเยริโคก็จะมีการอยู่ดีกินดี ทั้งยังเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ด้วยค่ะ 그리고요, 또 그곳에는 이 종려나무도 있으니까 향기도 좋고 물도 많으니까 살기도 좋고 이 부자로 살기도 좋고 그런 도시죠. เป็นสถานที่ที่มีทั้งการค้าขายที่ดี มีพืชผลที่ดี มีน้ำที่สมบูรณ์ ก็จะเป็นเมืองที่อยู่ดีกินดีมากค่ะ 이런 도시에서 살고 싶죠? ทุกคนอยากอาศัยอยู่ในสถานที่แบบนี้ใช่ไหมคะ 그래서요, 아주 오래 전부터 사람들이 여리고에 모여서 살았습니다.
그래서 세계에서 가장 오래된 도시 중에 하나가요. 바로 이 여리고 성이기도 합니다. ด้วยสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่ดีนะคะทำให้ผู้คนอาศัยอยู่ที่เมืองนี้มานานตั้งแต่สมัยโบราณเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ 살기 좋은 도시 하면 또 생각나는 도시들이 있죠. พอนึกถึงเมืองที่หรูหราแล้วก็อยู่ดีกินดีค่ะ จะนึกถึงเมืองอีกหนึ่งเมืองขึ้นมาใช่ไหมคะ 어디예요? ที่ไหนคะ 소돔과 고모라. เมืองโสโดมกับเมืองโกโมราค่ะ 또 생각나는 도시 있죠? มีเมืองไหนคะ 바벨탑이 있었던 바벨론, 바로 그 바벨성, 그것도 살기 좋은 곳이었습니다. สถานที่ที่มีการก่อตั้งหอบาเบลนะคะ ก็สถานที่นั้นก็เป็นสถานที่ที่ดีค่ะ 이 여리고는 여러 가지 좋은 조건들이 있다 보니까요. 불행하게도 이 적들이 쳐들어올 때는 가장 먼저 이 공격을 받는 그런 장소, 그런 성이기도 했습니다. เยริโคนะคะมีปัจจัยที่ดีหลายประการจึงทำให้ชนเผ่าต่างๆ ที่เข้ามาโจมตีเพื่อยึดครองคานาอันมักจะยึดเมืองเยริโคเป็นอันดับแรกค่ะ 그래서요, 이 오아시스, 이 사막의 오아시스와 같은 그곳은요, 이 여리고성은 약간 언덕에 이렇게 자리 잡고 있었습니다. 약간 언덕진 곳에 있었어요. 언덕, 이 가오, 약간 언덕에 있었고, 그리고 그 흔적이 지금도 이렇게 남아 있습니다. ก็คือเมืองเยริโคนะคะจะเป็นแถบที่อยู่แถวเนินเขา แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีร่องรอยของเมืองเยริโคหลงเหลืออยู่ด้วยค่ะ 이 여리고의 위치를 보면은요, 이 여리고는 여기 산을 보니까 밑으로 쭉 내려가죠. 바로 이 예루살렘에 있는 곳은 해발 780m에 위치하고 있습니다. 이 높은 곳에 예루살렘은 위치하고 있죠. ก็กรุงเยรูซาเล็มนะคะตั้งอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 780 เมตร ส่วนเยริโคนะคะตั้งอยู่ในหุบเขาจอร์แดนที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลถึง210 เมตรค่ะ 그리고 이 여리고는요, 해면보다 약 210m가 낮은 계곡에 위치하고 있기 때문에 이 예루살렘과 여리고 그 사이는요, 거의 약 1km 정도의 그 높이 차이가 나는 겁니다. ความต่างระหว่างความสูงของทั้งสองแห่งนะคะกับกรุงเยรูซาเล็มกับเมืองเยริโคนะคะจะมีความสูงต่างระดับกันค่ะ 자, 그리고요, 그 성에 아까 보니까 성벽이 이중으로 돼 있었죠. เมื่อสักครู่บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเมืองเยริโคนะคะเป็นเนินเขาสูงค่ะ 이 성벽의 두께가 약 1.8m, 2m에 가깝다고 하고요. 그리고 그 높이는 7.5m에서 9m가 된다고 합니다. เมืองเยริโคนะคะจะมีกำแพง2ชั้น ซึ่งผนังด้านในนะคะมีความหนาประมาณ 3.3 ถึง 3.6 เมตรค่ะ 야, 엄청 높죠? 이 사람 키가 뭐 2m라고 잡아도 그 키보다 4배나 더 높은, 4배 이상 높은, 4-5배 되는 그런 높은 성이었습니다. และมีความสูงถึง 7.5 ถึง 9 เมตรเลยนะคะ ถ้าเทียบจากความสูงของคนนะคะก็กำแพงนะคะสูงกว่าคนถึง 5-6 เท่าค่ะ 요 성을 보면은요, 여기 아까 언덕에 있다고 했는데 요 아래쪽은 돌을 쌓아가지고 이 돌로 만들었고 요 위쪽에는 흙으로 만든 그런 벽돌로 쌓아 올린 겁니다. ข้างล่างนะคะจะเป็นฐานด้วยหินค่ะ ส่วนข้างบนนะคะจะเป็นกำแพงที่ทำจากอิฐค่ะ 그렇게 쌓아 올려가지고요, 그것을 이렇게 두 겹으로 만들어 놓은 겁니다. และก็ทำเป็นกำแพง2 ชั้นค่ะ 그리고 또 이스라엘이 이 가나안으로 들어갔던 그때가 혹시 어떤 때였든지 기억하고 계신가요? ทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าช่วงที่ชาวอิสราเอลจะเข้าไปพิชิตเมืองคานาอันนะคะเป็นช่วงฤดูอะไรคะ 우리 지난 시간 이 요단강을 건넌 것을 배우면서요, 그때가 바로 이 모맥을 거두는 시기다 하고 배웠습니다. เมื่อครั้งที่แล้วนะคะเราได้เรียนรู้ว่าเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวค่ะ 그런데 이 고고학적으로 발견된 그 여리고성에 가보면은요, 이 항아리마다 곡식들이 가득 차 있는 것을 확인할 수 있습니다. และเมื่อ
มีการขุดค้นทางโบราณคดีนะคะ ก็จะพบภาชนะที่บรรจุธัญพืชทำให้ได้รู้ว่าที่เมืองนี้นะคะ เคยมีอาหารอุดมสมบูรณ์และน้ำเพียงพอค่ะ 우리 아까 전에 이 여호수아 6장 1절을 보면 6장 1절을 보면 여리고성은요. 여리고성은 이스라엘 자손으로 인하여 여리고는 굳게 닫혔다라고 되어 있습니다. ในโยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 1 นะคะมีบอกไว้ว่าเพราะเหตุพงศ์พันธุ์อิสราเอลเมืองเยริโคจึงถูกปิดมิดชิดไม่ให้คนเข้าออก 굳게 닫아놔도 굶어 죽지 않을 만큼 이 수확해 놓은 그런 것들이 많이 있었고요. 그리고 물도 충분했기 때문에 여리고는 그 이스라엘 백성들이 쳐들어올 것을 대비해서 문을 굳게 닫아 놓을 수 있었던 거예요. ถึงแม้ว่าเมืองเยริโคนะคะจะถูกปิดมิดชิดไม่ให้คนเข้าออก แต่ว่าด้วยความที่เป็นแผ่นดินที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์และน้ำเพียงพอนะคะ ก็สามารถที่จะอาศัยมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่อดตายค่ะ 학자들은요 여기에 있는 그런 그 식량의 양 그리고 물을 보면은 몇 년 동안도 버틸 수 있었을 것이다라고 말을 합니다. พวกเขามีอาหารอุดมสมบูรณ์และน้ำเพียงพอดังนั้น ประชาชนในเยริโคอาจจะสามารถทนต่อการล้อมรอบของอิสราเอลนี้ได้หลายปีค่ะ 그런데 하나님이 어떻게 하셨다고요? แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่าอย่างไรคะ 하나님께서 이 여리고성을 무너뜨리신 겁니다. เมืองเยริโคนี้จะถูกทำลายลงค่ะ 이 안에 있는 식량을 많이 남아 있는 것을 보면은요, 이 전쟁이 이 성이 무너지는 것이 순식간에 일어났다는 것을 알 수가 있어요. 식량을 가지고 도망가지 못했죠? 이 식량을 가지고 도망가지 못할 정도로 순식간에 일어난 일이라는 것을 알 수 있습니다. เหตุการณ์ที่เมืองเยริโคถูกทำลายค่ะ เป็นการโจมตีที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนประชาชนไม่มีเวลาแม้แต่จะรวบรวมอาหาร และหลบหนีจากการลุกลามได้ทันค่ะ 여호수아 6장 20절입니다. โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 20 ค่ะ 이에 백성은 외치고 제사장들은 나팔을 불매 백성이 나팔 소리를 듣는 동시에 크게 소리질러 외치니 성벽이 무너져 내린지라. 백성이 각기 앞으로 나아가 성에 들어가서 그 성을 취하고 แล้วประชาชนก็โห่ร้องและมีการเป่าแต่พอประชาชนได้ยินเสียงแต่เขาก็โห่ร้องดัง และกำแพงก็พังลงราบ ประชาชนจึงขึ้นไปในเมือง ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตนและเข้ายึดเมืองนั้น 바로요 이 하나님의 말씀처럼 그대로 이 여리고성이 우리 시대에 발견이 됐습니다. ตามที่พระเจ้าตรัสไว้เลยค่ะว่า เพราะว่าในยุคของเรานะคะก็มีการขุดค้นทางโบราณคดี และพบหลักฐานที่เป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้า 이 ค่ะ 높은 성을 어떻게 올라갔을까? กำแพงที่สูงแบบนี้ค่ะจะข้ามปีนขึ้นไปได้อย่างไรคะ 여기 밑에는 흰 돌로 되어 있죠? ข้างล่างเป็นกำแพงฐานหินใช่ไหมคะ 위는 어떤 돌이라 그랬어요? ข้างบนเป็นอะไรคะ 흙돌이죠. เป็นอิฐดินค่ะ 하나님이 무너뜨리실 때요, 이 위에 있던, 그러니까 언덕이어서 아주 견고한 요새, 사람들은 쳐들어오지 못하도록 우리는 반드시 막아낼 수 있다. 사람의 생각으로는 높은 견고한 깜팽 벽을 쌓았지만 이것이요, 이 하나님이 무너뜨리실 때 위에 있는 흙벽돌이 무너져 내리니까 사다리가 된 거예요. 그래서 이 타고 올라갈 수 있었던 겁니다. ก็คือในสายตามนุษย์นะคะจะมองว่าอิฐดินเนี่ยค่ะสร้างเป็นกำแพงแล้วเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งมาก แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่ามันจะพังทลายลงมา พอพังทลายลงมาใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นทางลาดชันให้ชาวอิสราเอลนะคะปีนขึ้นไปได้ค่ะ 그래서 이 성경 말씀 그대로요. 백성이 각기 앞으로 나아가 성에 들어가서 그 성을 취하고 앞으로 쭉 나아가서요. 그 여리고성을 취할 수 있었던 겁니다. เพราะว่าในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าประชาชนจึงขึ้นไปในเมืองทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตนและเข้ายึดเมืองนั้น 자, 이렇게 무너져 내리니까요. 이스라엘 백성들이 앞으로 나아가서 그 성으로 들어갔던 겁니다. พอกำแพงอิฐดินมันถล่มลงมาใช่ไหมคะ มันก็สร้างทางลาดชันให้ชาวอิสราเอลนะคะปีนขึ้นไปยึดเมืองนั้นได้ค่ะ 그리고 우리 이 여리고성을 보면은 벽이 이렇게 이중으로 되어 있다고 했잖아요. แล้วก็กำแพงเมืองของเยริโคนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ 이 라합은요, 성벽 위에 산다라고 말했는데 바로 이쪽, 요 바깥쪽에 살고 있었던 겁니다.
ส่วนบ้านของราหับนะคะตั้งอยู่ที่กำแพงเมืองนางอาศัยอยู่ในกำแพงชั้นนอกค่ะ 여러분, 여기에 중요한 사람들이 살았을까요? 여기에 중요한 사람들이 살았을까요? ทุกคนคิดว่าคนที่สำคัญนะคะจะอาศัยอยู่ข้างในกำแพงหรือข้างนอกกำแพงค่ะ 중요한 사람들은 안쪽에 살았겠죠? คนที่เป็นคนสำคัญก็จะอาศัยอยู่ในกำแพงเมืองใช่ไหมคะ 여기 주변에 사는 사람들, 이 변두리에 사는 사람들은요, 밀려난 사람들 혹은 하층민들이 살았을 것으로 예상됩니다. เราสามารถจินตนาการได้ว่าคนที่อาศัยอยู่นอกกำแพงเมืองนะคะเป็นคนที่ถูกไล่เนรเทศออกมาหรือเป็นคนที่ยากจนค่ะ 그래서 이때 무너질 때요, 요 아래쪽, 요쪽은 그 고고학 발굴에 의하면 성경 말씀처럼 무너지지 않았다는 것이 또 고고학적으로도 확인이 됐습니다. แล้วก็มีการยืนยันแล้วนะคะว่ากำแพงนอกเมืองค่ะจะไม่พังทลายลง 여러분, 이 하나님 말씀대로요, 여리고성이 있다는 것이요, 우리 시대에 확인이 됐습니다. ในสมัยในยุคของเรานะคะก็มีการค้นพบแล้วว่าเมืองเยริโคนะคะเคยมีอยู่จริงๆค่ะ 성경 속 여리고성의 최후는 사실이었습니다. เมืองเยริโคที่อยู่ในพระคัมภีร์เป็นความจริง 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 성경은 사실이다. พระคัมภีร์เป็นความจริง 하나님은 살아계신다. พระเจ้ามีอยู่จริง 성경에요, 이 하나님이 살아계신다는 그 증거가 가득가득 들어 있는 겁니다. ในพระคัมภีร์นะคะมีหลักฐานมากมายค่ะที่ทำให้เราได้รู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงพระเจ้ามีอยู่จริงค่ะ 우리 아까 보니까요, 이 여리고성은 굳게 닫혀져 있었습니다. และเมื่อสักครู่นะคะเราได้เห็นแล้วว่าเมืองเยริโคถูกปิดมิดชิดค่ะ 우리 라합의 이야기를 기억하시나요? ทุกคนยังจำเรื่องราวของราหับได้ไหมคะ 이 라합의 이야기를 기억할 때 이 여리고에 살고 있는 사람들은요, 이스라엘 백성들에 대해서 소식을 들었습니다. 이야기를 들어서 알고 있었어요. ราหับนะคะเป็นหญิงที่ได้ยินเรื่องราวของชาวอิสราเอลมาเสมอค่ะ 이 여리고에 살고 있는 사람들은 이스라엘의 존재에 대해서 이미 알고 있었습니다. ชาวเยริโคนะคะรู้ถึงการมีอยู่ของชาวอิสราเอลค่ะ 그리고 이스라엘이 얼마나 강한 사람들인지, 그리고 그들과 함께하는 하나님이 얼마나 큰 신인지 알고 있었어요. คือชาวเยริโคค่ะรู้ว่าพระเจ้าที่สถิตอยู่กับชาวอิสราเอลค่ะมีความแข็งแกร่งมากแค่ไหน 그래서 이 싸우기보다도 이 문을 굳게 닫아서 쳐들어오지 못하도록 나는 절대 문을 열지 않겠다 하고 이 견고하게 문을 닫고 있는 겁니다. เพราะว่าพวกชาวเยริโคนะคะรู้ว่าไม่สามารถที่จะชนะการต่อสู้กับชนชาติอิสราเอลได้ จึงเลือกที่จะป้องกันเพียงอย่างเดียวด้วยการสร้างเมืองเยริโคที่ถูกปิดมิดชิดแข็งแกร่งค่ะ 그런데 우리가 전도할 때도요, 이런 여리고성 같은 이 사람들을 만나기도 하죠. และเราก็เหมือนกันค่ะเราอาจจะได้เจอกับคนที่มีจิตใจที่เหมือนกับเมืองเยริโคที่มีความแข็งแกร่งค่ะ 마음의 문을 굳게 닫고요, 우리가 무슨 말을 하든지 나는 안 듣겠다, 그런 마음으로 우리를 대하는 사람들을 보게 됩니다. คือเราจะเจอกับคนที่แบบว่าเขาจะปิดใจแข็งมาก ไม่มีใจที่จะฟังคำพูดของเราเลยค่ะ 우리가 보기에는요, 그 사람들은 너무나 마음이 단단한 거예요. 견고한 성 같습니다. 난공불락의 성벽처럼 보입니다. คือคนเราจะเห็นคนที่เขาไม่มีจิตใจที่จะเชื่อเราแล้วก็ไม่มีการตอบสนองเราไม่ว่าเราจะใช้วิธีไหนก็ตามค่ะ 이 말씀에 대해서도요, 나는 절대 안 듣겠다, 이렇게 마음을 굳게 닫고 있기 때문에요, 우리가 무슨 말을 하든지 나는 너 말은 안 들어, 이렇게 굳게 다짐하고 있는 사람들도 보게 되죠. เป็นกรณีของคนที่ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะปิดใจและไม่ยอมเปิดใจรับคำพูดใด ๆ เพื่อปกป้องตนเองจากพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 여러분, 여리고성은 그 성의 두께가 두껍고 그 높이가 높았지만 결국 어떻게 됐습니까? ถึงแม้ว่าเมืองเยริโคนะคะจะแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็มีกำแพงสูงมากแต่สุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรคะ 무너졌습니다. พังทลายลงค่ะ 하나님께서 작정하신 대로 여리고성은요, 멸망하고 파괴되었습니다. คือเมืองเยริโคนะคะ
เป็นเมืองที่แข็งแกร่งก็จริง แต่ไม่สามารถช่วยให้คนในเมืองเยริโคหลีกเลี่ยงการพิพากษาและการทำลายล้างที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ได้ค่ะ 이 사람의 어떠한 방법으로도요, 이 하나님을 이길 수 없고 하나님의 일을 막을 수 없는 겁니다. เราต้องเข้าใจว่าไม่ว่าด้วยวิธีใดจากมนุษย์ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการพิพากษาของพระเจ้าได้ค่ะ 예레미야 9장 23절입니다. เยเรมีบทที่ 9 ข้อที่ 23 ค่ะ 여호와께서 이같이 말씀하시되 지혜로운 자는 그 지혜를 자랑치 말라. 용사는 그 용맹을 자랑치 말라. 부자는 그 부함을 자랑치 말라. เพราะพระยาเวตรัสดังนี้ว่า อย่าให้ผู้มีปัญญาอวดสติปัญญาของตน อย่าให้ชายชะกันอวดความเข้มแข็งของตน อย่าให้คนมั่งมีอวดความมั่งคั่งของตน 왜요? เพราะอะไรคะ 이 부자면은 그 돈 자랑하고 싶고 좀 배웠으면은 그 지혜 자랑하고 싶잖아요. เพราะว่าคนเราก็อยากที่จะมีตำแหน่งที่ดีมีปัญญาที่ดีเพื่อที่จะเอาไว้โอ้อวดค่ะ 그런 것이 나를 지켜주고 보호해줄 것 같잖아요. เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นสามารถเหมือนกับว่ามันจะปกป้องเราได้ค่ะ 이 하나님께서 이렇게 말씀하십니다. แต่ว่าพระเจ้าตรัสเอาไว้แบบนี้ค่ะ 잠언 21장 30절입니다. ในสุภาษิตบทที่ 21 ข้อที่ 30 ค่ะ 지혜로도 명철로도 모략으로도 여호와를 당치 못하느니라. ปัญญาก็ดีความเข้าใจก็ดีคำแนะนำก็ดีจะเอาชนะพระยาเวไม่ได้ 하나님을 이길 수 없는 겁니다. สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเอาชนะพระยาเวได้พระเจ้าได้ค่ะ 사람의 힘으로 하나님을 이길 수 없는 거예요. ด้วยพละกำลังความสามารถของมนุษย์ไม่สามารถเอาชนะพระเจ้าได้ค่ะ 예, 굳게 닫힌 여리고 성입니다. เมืองเยริโคนะคะเป็นเมืองที่ถูกปิดมิดชิดค่ะ 여러분, 이 사람의 마음은요, 이 여리고 성과 같습니다. จิตใจของคนเรานะคะเหมือนกับเมืองเยริโคค่ะ 그래서요, 아무리 단단한 마음이라고 할지라도요, 이 하나님이 하시면은요, 이 부드러워지고 하나님이 하시면 무너지게 되는 겁니다. ถึงแม้ว่าจะมีจิตใจที่แข็งมากแค่ไหน แต่ถ้าพระเจ้าอยู่ด้วยใจก็จะถ่อมลงและพังทลายลงได้ค่ะ 자, 에스겔 11장 19절입니다. เอเสเคียวบทที่ 11 ข้อที่ 19 ค่ะ 내가 그들에게 일치한 마음을 주고 그 속에 새 신을 주며 그 몸에서 굳은 마음을 제하고 부드러운 마음을 주어서 และเราจะให้ใจเดียวแก่เขาทั้งหลาย และเราจะใส่วิญญาณใหม่ไว้ภายในพวกเขา เราจะนำใจหินออกไปจากเนื้อของเขา และให้ใจเนื้อแก่เขาทั้งหลาย 아무리 단단한 마음이라도요, 하나님의 말씀에 귀를 기울일 때, 하나님 말씀을 들을 때요, 그 단단한 마음이 부드러워지는 겁니다. ไม่ว่าจิตใจเราจะเคยแข็งเป็นหินแค่ไหน แต่ถ้าเราได้ยินพระวจนะของพระเจ้า จิตใจเราก็จะอ่อนลงถ่อมลงได้ค่ะ 믿음은 어디서 납니까? ความเชื่อเกิดจากอะไรคะ 들음에서 나죠. เกิดจากการได้ยินค่ะ 하나님의 말씀을 들으면요, 그 단단한 마음도 무너져 내리는 거예요. ถ้าได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ฟังพระวจนะของพระเจ้า จิตใจที่แข็งเป็นหินสามารถที่จะพังทลายลงได้ค่ะ 이 두아디라 성에 살고 있던 루디아도 그랬습니다. และลิเดียก็เหมือนกันค่ะ 두아디라 성의 자주장사로서 하나님을 공경하는 루디아라 하는 한 여자가 들었는데 주께서 그 마음을 열어 바울의 말을 청종하게 하신지라. มีหญิงคนหนึ่งในพวกที่ฟังเราชื่อลิเดีย นางมาจากเมืองทิยาธีรา เป็นคนขายผ้าสีม่วง และเป็นคนที่นับถือพระเจ้า หญิงคนนั้นมาฟังเรา และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปิดใจของนาง ให้สนใจถ้อยคำที่เปาโลกล่าว 여러분, 우리 눈에 보기에는요, 우리가 전도하려고 하는 그 사람들이 여리고성 같이 보일 때가 있는 겁니다. ในตอนที่เราไปประกาศให้กับใครสักคนหนึ่งอะค่ะเราอาจจะมองเห็นจิตใจเขาเป็นเหมือนกับเมืองเยริโคที่มันมีความแข็งเป็นหินได้ค่ะ 저 사람은 절대 안 돼. สำหรับคนนั้นเป็นไปไม่ได้เขาไม่ฟังแน่นอน 너무 단단해. จิตใจเขาแข็งแกร่งมาก 너무 높아. จิตใจเขาสูงมาก 그런데 하나님은 하시는 거예요. แต่ว่าพระเจ้าจะทรงทำให้เขาพังทลายลงได้ค่ะ 고린도후서 10장 4절입니다. ใน2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 4 ค่ะ 우리의 싸우는 병기는 육체에 속한 것이 아니요 오직 하나님 앞에서 견고한 진을 파하는 강력이라. เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้ คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลาย
하나님 앞에서 견고한 진을 파하는 강력. 아무리 견고한 진이라도요, 이 하나님 앞에서는요 무너지고 그리고 부드러워지게 되는 겁니다. คือพระปลอมทั้งหลายที่มนุษย์ในสายตามนุษย์จะดูแข็งแกร่งมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าพระเจ้านะคะจะทรงทำลายพระปลอมทั้งหลายนั้นค่ะ 그러면 이 견고한 성, 이 높은 성 여리고성을요 어떻게 정복했는가 궁금합니다. และเราก็สงสัยค่ะวิธีการพิชิตเมืองเยริโคที่มีความแข็งแกร่งขนาดนั้นถูกทำลายไปได้อย่างไร 이 여리고성을 정복하는 방법입니다. มีวิธีการพิชิตเมืองเยริโคอยู่ค่ะ 자, 6장 우리 여호수아 6장 3절입니다. โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 3 ค่ะ 너희 모든 군사는 성을 둘러 성 주위를 매일 한 번씩 돌되 엿새 동안을 그리하라. พวกเจ้าจงเดินขบวนรอบเมือง คือให้พวกทหารเมืองครั้งหนึ่ง เจ้าจงทำเช่นนี้ 6 วัน 어떻게 하라고요? บอกไว้ว่าให้ทำอะไรคะ 이 여리고성을요 이스라엘 백성들이 돌라고 합니다. ให้ชาวอิสราเอลนะคะเดินขบวนรอบเมืองเยริโคค่ะ 하루에 몇 바퀴씩요? บอกไว้ว่า กี่วันคะ 하루에 몇 번씩이요? ใน1 วันนะคะให้เดินกี่ครั้งคะ 능크랑 며칠 동안요? ให้เดิน1 ครั้งแต่ทำกี่วันคะ 6wan 6일 동안은 하루에 한 번씩 6일 동안 돌아라 6번 돌았습니다. ใน 6 วันนะคะให้เดินรอบเมืองครั้งหนึ่งค่ะ 그리고 4절입니다. ในข้อที่ 4 ค่ะ 제사장 7은 7 양각 나팔을 잡고 언약궤 앞에서 행할 것이요 제7일에는 성을 7번 돌며 ให้ปุโรหิต7 คนถือแต่เขาแกะ7 คันนำหน้าหีบ และในวันที่ 7 นั้นพวกเจ้าจงเดินรอบเมือง 7 ครั้ง 7일째 날은 몇 번 돌라고요? ในวันที่ 7 ให้เดินรอบเมืองกี่ครั้งคะ 그러면 7일 동안 총 돈 횟수는 여리고성을 돈 횟수는 몇 번일까요? แล้วถ้าใน 7 วันนี้ทั้งหมดเนี้ยค่ะ ชาวอิสราเอลเดินบนรอบเมืองทั้งหมดกี่ครั้งคะ 몇 번 돌았어요? เดินรอบเมืองกี่ครั้งคะ 13, 13번 돌았습니다. 13 ครั้งค่ะ 그리고 7번째 날 7번 돌고 나서 제사장들은 나팔을 불 것이며 라고 말씀하셨어요. ในวันที่ 7 นั้นพวกเจ้าจงเดินรอบเมือง 7 ครั้งให้ปุโรหิตเป่าแต่ไปด้วย 자, 5절입니다. ข้อที่ 5 ค่ะ 제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서 그 나팔 소리가 너희에게 들릴 때에는 백성은 다 큰 소리로 외쳐 부를 것이라. 그리하면 그 성벽이 무너져 내리리니 백성은 각기 앞으로 올라갈지니라 하시매. และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาว พอเจ้าได้ยินเสียงแต่นั้น ก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงดังกำแพงเมืองนั้นก็จะพังลงราบ และประชาชนจะขึ้นไป ทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตน 7번째 날은 7번 돌고 그리고 나팔을 울려서 길게 울려서 불고 그리고 백성들이 일제히 외치니까 성이 무너져 내린 거예요. ในวันที่ 7 ให้เดินรอบเมือง 7 ครั้ง และให้ปุโรหิตเป่าแต่ไปด้วย เมื่อปุโรหิตเป่าแต่ให้โห่ร้องขึ้นด้วยเสียงดังกำแพงเมืองนั้นก็จะพังทลายลงมาค่ะ 이 말씀대로요 이스라엘 백성들이 행했습니다. และตามพระวจนะนะคะก็คือ 하나님 말씀대로 이스라엘 백성들이 행했습니다. อิสราเอลนะคะเชื่อฟังตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그러니까요 그 견고한 여리고성이 어떻게 됐어요? แล้วในสุดท้ายนะคะเมืองเยริโคจะเป็นยังไงคะ 무너져 내린 거예요. พังทลายลงค่ะ 여러분 우리 여기서 몇 가지의 교훈을 받아야 됩니다. ผ่านเรื่องราวนี้นะคะเราจะต้องได้รับบทเรียนอยู่หลายข้อเลยค่ะ 그리스도인의 승리를 위한 가장 강력한 무기가 바로 믿음과 순종이라는 겁니다. อาวุธที่ทรงพลังที่สุดสำหรับชัยชนะของคริสเตียนก็คือความเชื่อและการเชื่อฟังค่ะ 여러분 만약 우리에게요 여리고성을 7일 동안 돌아라 그러면 무너질 거다.
이렇게 말씀하신다면은요. 이해가 됩니까? คือถ้าทุกคนโดนคำสั่งแบบชาวอิสราเอลค่ะว่าให้เดินรอบเมือง7 รอบแล้วเมืองเยริโคจะพังทลายลงมา ทุกคนจะเข้าใจคำสั่งนี้ไหมคะ 그런데 하나님 말씀대로 행하니까요. 정말로 여리고성이 무너졌잖아요. แต่เพราะว่าทำตามพระวจนะของพระเจ้าอะค่ะทำให้เมืองเยริโคอะค่ะพังทลายลงมาตามนั้นจริงๆใช่ไหมคะ 이스라엘 백성들이 하나님 말씀대로 홍해 바다 앞에 가니까요. 하나님이 홍해 바다를 가르셨잖아요. และในตอนที่ชาวอิสราเอลนะคะจะข้ามทะเลแดงอะค่ะเพราะว่าข้ามไปตามพระวจนะของพระเจ้าจริงๆทะเลแดงก็แหวกออกใช่ไหมคะ 이스라엘 백성들이 하나님의 말씀에 순종해서 요단강에요. 제사장들이 발을 탁 갖다 대니까 요단강이 멈췄잖아요. ตอนข้ามแม่น้ำจอร์แดนก็เช่นกันค่ะเพราะว่าเชื่อฟังปุโรหิตเชื่อฟังตามพระวจนะของพระเจ้าทำให้พวกเขาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปได้ค่ะ 그리스도인의 승리의 가장 강력한 무기는요. 바로 믿음과 순종입니다. อาวุธที่ทรงพลังที่สุดสำหรับชัยชนะของคริสเตียนก็คือความเชื่อและการเชื่อฟังค่ะ 우리 사람들한테는 이 왜라는 단어를 붙일 수도 있잖아요. 사람은 완벽하지가 않으니까 사람들은 어떤 행동을 하면 왜라고 우리가 묻기도 하죠. ก็คือเพราะว่าการกระทำของมนุษย์ไม่มีความสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะเวลาเขาสั่งให้ทำอะไรเราอาจจะมีคำถามขึ้นมาได้ว่าทำไม 그런데 하나님은 어떠신 분이에요? แต่ว่าพระเจ้าเป็นองค์แบบไหนคะ 하나님은 가장 지혜 있는 분이시잖아요. พระเจ้าเป็นผู้ที่มีพระปัญญาสติปัญญามากที่สุดค่ะ 하나님 가장 능력 있는 분이시잖아요. และเป็นผู้ที่ทรงเป็นผู้มหิทธิฤทธิ์ทรงฤทธานุภาพค่ะ 하나님 완벽한 분이시잖아요. และพระเจ้าเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ 우리가 고를 수 있는 가장 좋은 방법은 하나님의 말씀에 순종하고 나아가는 것, 그것이 가장 지혜로운 것입니다. ดังนั้นทางเลือกที่เราเลือกแล้วมีปัญญาและดีที่สุดก็คือการเลือกเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님 앞에는 왜가 아니라 하나님 앞에는 네만 있는 것이죠. ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าค่ะ เราไม่สามารถพูดคำว่าทำไมได้ เราต้องพูดคำว่าค่ะเท่านั้นค่ะ 이 이스라엘 백성들이 본 여리고성은요, 아주 견고한 성이었고 아주 굳게 닫혀 있는 그런 성이었습니다. เมืองเยริโคนะคะเป็นเมืองที่ปิดแน่นและแข็งแกร่งมากค่ะ 그런데 하나님께서는 이 성을 뭐라고 하셨어요? แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่าเมืองเยริโคนี้มอบไว้ให้กับใครคะ 이 성을 이미 너희에게 주었다. 내 손에 붙였다. 하나님께서는요. 먼저 말씀하신 겁니다. พระเจ้าตรัสไว้ก่อนแล้วค่ะว่า เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือของเจ้าแล้ว 눈에 보이는 것은 불가능한데요. ในสายตาของเรานะคะ มันดูเป็นไปไม่ได้ค่ะ 이 성은 너무 두꺼운데요. เมืองนี้มันแข็งแกร่งมาก 너무 튼튼한데요. เมืองมันแข็งแกร่งมาก 너무 높은데요. เมืองมันสูงมาก 40년 전에 이스라엘 백성들은 그렇게 말했죠. คือใน 40 ปีที่ชาวอิสราเอลใช้ชีวิตในถิ่นทุรกันดารนะคะ พวกเขาเคยพูดแบบนี้ค่ะ 그리고 이 하나님 말씀에 순종하지 않았습니다. และพวกเขาก็ไม่ได้เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเมื่อ 40 ปีก่อนค่ะ 그런데 40년이 지난 이스라엘 백성들은요. 하나님 말씀에 왜가 아니라 네 순종함으로 나아가는 겁니다. แต่หลังจาก 40 ปีหลังมานะคะ ชาวอิสราเอลนะคะไม่ได้ไม่เชื่อฟังพระเจ้าและถามว่าทำไม แต่พวกเขาเชื่อฟังพระเจ้าโดยทันทีค่ะ 고린도후서 5장 7절입니다. 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 7 ค่ะ 고린도후서 5장 7절 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 7 ถ้าเปิดใจแล้วเราจะอ่านพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น 이는 우리가 믿음으로 행하고 보는 것으로 하지 아니함이로라. เพราะว่าเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็น 하나님께서 여리고성을 정복하신 그 방법은요. 인간의 상식을 벗어나는 것이었습니다. วิธีที่พระเจ้าทรงบัญชาสำหรับการเข้าพิชิตเมืองเยริโคนะคะ เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ค่ะ 전쟁을 위해서 어떤 대응을 해라, 어떤 작전을 쓰자, 어떤 무기, 칼이나 창 이런 것들에 대한 말씀이 아니었죠. เพราะฉะนั้นและวิธีของพระเจ้านะคะไม่ใช่การวางกลยุทธ์สำหรับการสู้รบหรือการใช้ดาบหรือหอกค่ะ 물론 이런 것들도요. 전쟁에서 필요한 것들입니다.
แต่แน่นอนว่าการทำสงครามนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จำเป็นค่ะ 그런데 더 중요한 것은 바로 이 하나님이라는 거죠. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀을 따라 단지 성주의를 돌면서 이 순종하도록 하신 것입니다. เพราะว่าการเชื่อฟังโดยทันทีโดยการให้พวกเขาเดินรอบๆเมืองนะคะ เมืองก็พังทลายลงมาตามนั้นค่ะ 하나님의 말씀이요 사람들의 생각과 사람들의 방법보다 더 큰 힘을 발휘할 수 있다는 것을 우리에게 보여주시는 것입니다. คือพระองค์แสดงให้เห็นว่าเมื่อประชากรของพระเจ้าวางใจและเชื่อมั่นในพระองค์อย่างเต็มที่ พวกเขาจะสามารถแสดงพลังที่ไม่มีใครในโลกนี้สามารถต่อต้านได้ค่ะ 여러분 우리가 세상과 싸울 때 마귀와 싸울 때 죄성과 싸울 때 무엇으로 싸웁니까? ในตอนที่เราสู้กับทางโลก สู้กับมารสู้กับเนื้อหนังของเรา เราจะต้องสู้ด้วยอะไรคะ 하나님의 말씀 สู้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀입니다. สู้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 예수님께서 40일 동안 광야에서 시험 받으실 때 이 마귀와 싸우신 무기가 무엇입니까? ในตอนที่พระเยซูถูกมารล่อลวง 40 วันในถิ่นทุรกันดารนะคะ พระองค์ทรงสู้กับมารด้วยอาวุธอะไรคะ 하나님의 말씀입니다. พระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀이에요. พระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀으로 싸운다는 뜻이 무엇입니까? แล้วการสู้ด้วยพระวจนะของพระเจ้ามันคือมีความหมายว่าอะไรคะ 누가 성경을 더 잘 아는가 서로 지식을 대결하는 게 아니죠. คือการสู้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่ว่าใครรู้พระวจนะมากกว่ากัน ใครรู้พระคัมภีร์มากกว่ากันนะคะ 내가 하나님의 말씀에 얼마나 순종하고 나아가는가. 순종하지 않으려는 마음과 싸우는 것. 그 싸움인 겁니다. การต่อสู้นะคะคือการที่ว่าเราเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ต่อสู้ด้วยพระวจนะของพระเจ้าด้วยตัวเราเองค่ะอย่างไร 바로 이 하나님의 말씀이 그 순종함이 가장 좋은 이 무기가 되는 거예요. อาวุธที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 여러분 여리고성을 무너뜨린 것이 무엇입니까? ทุกคนละคะแล้วการที่เมืองเยริโคพังทลายลงอะค่ะมันมีความหมายว่าอย่างไรคะ 사람의 능력이 아니잖아요. การที่เมืองเยริโคพังทลายนะคะไม่ได้เกิดจากความสามารถของมนุษย์ค่ะ 하나님의 능력이었습니다. เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าค่ะ 여러분 이 세상을 창조하신 것 하나님의 말씀으로 이 세상을 창조하셨죠. คือพระวจนะของพระเจ้านะคะทำให้โลกใบนี้เกิดขึ้นมาค่ะ 하나님의 말씀으로 홍해 바다를 가르셨죠. และด้วยพระวจนะของพระเจ้านะคะทำให้ทะเลแดงแหวกออกค่ะ 하나님의 능력이 틴투라칸단 광야에서요. 이 만나와 메추라기가 내리도록 하셨습니다. ด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้านะคะทำให้มีมานานกคุ้มส่งลงมาให้ชาวอิสราเอลได้ทานค่ะ 여러분 하나님의 능력으로 살아가고 있는 거예요. คือเรากำลังใช้ชีวิตโดยอาศัยพึ่งพาฤทธานุภาพของพระเจ้าค่ะ 여러분 오늘 우리가 살아가고 있는 우리도요. 이 심장을 누가 뛰게 하고 있습니까? แล้วจิตใจหัวใจของเราตอนนี้ค่ะใครเป็นคนทำให้มันเต้นอยู่คะ 누가 뛰게 하고 우리가 뛰게 하고 있어요? เราเป็นคนทำให้หัวใจเราเต้นเองอยู่หรือเปล่าคะ 이거 우리가 그 멋진 사람이 지나가는 거 바라보다가 심장 뛰는 거 잠깐 잊으면 어떻게 돼요? คือถ้ามีคนหล่อๆเดินผ่านเราไปแล้วจิตใจ 바라보다가 심장 내가 뛰게 한다면 심장 뛰게 하는 거 잠깐 잊어버리면 어떻게 됩니까? ถ้าเราเป็นคนทำให้จิตใจเราเต้นเองค่ะแล้วเราเผลอไปสนใจสิ่งอื่น แล้วลืมที่จะทำให้หัวใจเต้นนะคะเราจะเป็นยังไงคะ 시야 지우인 여러분 우리가 오늘 살고 있는 것도요 사실 나의 능력이 아닙니다. ที่เราใช้ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้ค่ะ ไม่ใช่เพราะกำลังหรือความสามารถอะไรของเราค่ะ 우리 몸에 심장이 뛰고 있는 것 หัวใจที่มันกำลังเต้นอยู่ 피가 돌고 있는 것 เลือดที่มันกำลังไหลเวียนอยู่ 숨을 쉬고 있는 것 เราที่กำลังหายใจอยู่ 다 하나님의 능력으로 살아가는 거잖아요. เราใช้ชีวิตมาโดยฤทธานุภาพของพระเจ้าทั้งหมดค่ะ 근데 마치 우리가 하나님보다 더 위에 있는 것처럼 하나님께 내가 마치 무엇인가를 허락해 줘야 되는 것처럼 생각하는 것은요. 어리석은 것입니다. ก็คือถ้า
우리가 하나님의 명령을 선택할 수 있는 것처럼 생각하는 것은 어리석은 것입니다. ก็คือถ้าเราฝ่าฝืนคำพระบัญชาของพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพนะคะเป็นทางเลือกที่โง่เขลาค่ะ 그래서 승리를 위해서 반드시 필요한 것은요. 하나님의 말씀에 순종하는 것, 온전하게 순종하는 것입니다. ดังนั้นเพื่อที่เราจะได้ชัยชนะนะคะ เราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องและสมบูรณ์ค่ะ 신명기 29장 29절입니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 29 ข้อที่ 29 ค่ะ 신명기 29장 29절 말씀을 같이 읽겠습니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 29 ข้อที่ 29 อ่านพร้อมกันนะคะ สิ่งลี้ลับทั้งปวงเป็นของพระยาเวห์พระเจ้าของเราทั้งหลาย แต่สิ่งที่ทรงสำแดงนั้นเป็นของเราทั้งหลาย และของลูกหลานของเราเป็นนิจ เพื่อเราจะทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของธรรมบัญญัตินี้ 여러분 우리가요. 이 피가 우리 몸을 어떻게 돌고 있고 어디 돌고 있는지 다 몰라도요. 피는 돌고 있습니다. ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ระบบของการไหลเวียนของเลือดนะคะ แต่ว่ามันก็กำลังไหลเวียนอยู่ภายในตัวเราค่ะ 우리는 심장이 어떻게 뛰고 있는지 우리가 다 이해하지 못해도 우리 심장은 뛰고 있습니다. ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าหัวใจของเรามันเต้นได้อย่างไรมีระบบอย่างไร แต่มันก็กำลังเต้นอยู่ค่ะ 하나님이 행하시는 것은요. 우리 인간이 100% 다 이해하는 일을 하나님이 행하시는 것이 아니에요. ก็คือการกระทำของพระเจ้าค่ะมนุษย์เราไม่สามารถที่จะเข้าใจไปซะทุกอย่างได้ค่ะ 하나님께서는 사람의 한계를 벗어나서 인간의 한계를 벗어나서 행하시는 분이십니다. เพราะว่าพระเจ้านะคะฤทธานุภาพของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ความเข้าใจของมนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ทุกอย่างค่ะ 그러니까 우리가요. 하나님 말씀을 읽을 때 하나님의 말씀을 들을 때요. 우리가 다 이해할 수 없다고 해서 하나님의 말씀에 불순종해서는 안 되는 것입니다. ดังนั้นถ้าเราไม่เข้าใจพระวจนะของพระเจ้าไม่เข้าใจพระบัญชาของพระเจ้าแล้วเราเลือกที่จะไม่เชื่อฟังไม่ได้ค่ะ 로마서 11장 33절입니다. ในโรมบทที่ 11 ข้อที่ 33 ค่ะ 깊도다 하나님의 지혜와 지식에 부요하며 그의 판단은 측량치 못할 것이며 그의 길은 찾지 못할 것이로다. พระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้นล้ำลึกเท่าใด ข้อตัดสินของพระองค์นั้นเหลือที่จะยังรู้ได้ และทางของพระองค์ก็เหลือที่จะสืบเสาะได้ 우리가요, 이 유한한 한계가 있는 우리가 한계가 없는 하나님, 무한한 하나님을 우리가 다 이해할 수는 없는 겁니다. ก็คือพระเจ้าผู้รอบรู้ของเรานั้น เราไม่สามารถที่จะยังรู้ในข้อตัดสินของพระองค์ได้ค่ะ 그리고 6장 9절입니다. และในโยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 9 ค่ะ 무장한 자들은 나팔부는 제사장들 앞에서 진행하며 후구는 궤 뒤에 행하고 제사장들은 나팔을 불며 행하더라. และทหารถืออาวุธเดินอยู่หน้าปุโรหิต ผู้เป่าแต่และกองระวังหลังก็เดินตามหีบ ส่วนแต่นั้นก็เป่าอยู่เรื่อยไป 자, 이 승리한 첫 번째는 믿음과 순종이었죠. 그리고 또 이 행할 때, 행군할 때 순서가 있다는 것도 우리는 보게 됩니다. ทัศนะของคริสเตียนนะคะก็คือการเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้าและอย่างที่สองนะคะก็จะมีลำดับของการกระทำนั้นๆค่ะ 무장한 자들 그리고 제사장, 언약궤 그리고 후군 이런 순서로 이렇게 행진했습니다. ลำดับในการเดินขบวนนะคะจะนำด้วยทหารถืออาวุธ ตามด้วยปุโรหิต หีบพันธสัญญาและกองระวังหลังค่ะ 하나님께서는 질서의 하나님이라는 것을 우리에게 알려줍니다. 아, 왜 무장한 자가 앞에 가? 왜 제사장이 먼저 가는 거야? 더 빠른 사람이 가야지가 아니고 하나님께서는요, 이 행진하는데 나아가는데 질서를 두시고 나아가게 하십니다. ลำดับในการเดินขบวนนี้ค่ะจะทำให้เห็นถึงความเป็นระบบระเบียบของพระเจ้าได้ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าทำไมต้องเป็นทหารนำหน้าทำไมไม่ให้คนที่เดินเร็วๆนำไปก่อนอย่างนี้ค่ะ 하나님께서는요, 이 교회 가운데 이 교회가 나아갈 때도 하나님께서는 질서를 두시고 그 질서 가운데 행하신다는 것을 알게 합니다. ในคริสตจักรก็เหมือนกันค่ะพระเจ้านะคะจะทรงนำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีลำดับระบบระเบียบค่ะ 어떤 분들은 찬양을 하는 찬양대로 어떤 분들은 방송
하는 방송실로 여러 가지 봉사에 하나님이 질서를 두시고 질서 가운데 행하게 하시는 거죠. พระเจ้าก็จะทรงแบ่งนะคะว่าบางคนก็นำร้องเพลงสรรเสริญบางคนก็จัดการอยู่ในห้องเครื่องเสียงก็จะแบ่งตามเป็นระบบระเบียบค่ะ 이렇게 아무나 원하는 대로 무질서하게 행하시는 것이 아니고 하나님은 질서 가운데 행하시는 분이라는 것을 알게 합니다. คือไม่ใช่ว่าเราอยากทำอะไรก็ทำได้ค่ะแต่เราจะต้องทำตามระบบระเบียบของพระเจ้าค่ะ 이 구약 시대에 이스라엘 백성들이 출애굽할 때도 보면 200만 명이나 되는 그 많은 그 이스라엘 백성들이요 처음에는 출애굽하지만 나중에는 보면 이렇게 백부장, 천부장 이렇게 하나님이요 나눠서 질서를 잡는 모습을 보게 됩니다. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะจะมีหลายร้อยล้านคนมากใช่ไหมคะแต่ว่าพระเจ้านะคะทรงทำให้มีระบบระเบียบโดยการจัดลำดับในการเดินขบวน ไม่ว่าจะเป็นทหารถืออาวุธปุโรหิตกองระวังหลังค่ะ 그리고 우리가요 이 신약 시대에도 보면 초대교회가 시작될 때 12사도와 또 그 가운데 집사를 두시고 장로를 두시고 교회 안에 질서를 두시는 모습을 보게 됩니다. ในพันธสัญญาเดิมก็เหมือนกันค่ะก็จะมีการจัดลำดับนะคะไม่ว่าจะเป็นปุโรหิตผู้ใหญ่หรือว่า 그렇게 하나님이 질서를 교회 가운데 두십니다. เป็นระบบระเบียบที่จัดขึ้นในคริสตจักรค่ะ 그래서 하나님은 질서의 하나님이시라는 것을 또한 우리가 기억해야겠습니다. ให้เราระลึกไว้เสมอว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่มีระบบระเบียบค่ะ 가정에서도 남편과 아내의 질서 그리고 부모와 자식의 질서를 두시죠. ก็จะมีระบบระเบียบในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าพ่อแม่ลูกค่ะ 그리고 회사에서도요 이 직장 상사와 그리고 이 직원들과의 그런 관계를 그런 질서를 성경 안에서는 말씀해 주십니다. และในพระคัมภีร์นะคะก็มีการกล่าวระบบระเบียบความนับถือในด้านของบริษัทก็มีค่ะเจ้านายกับลูกน้องค่ะ 그리고요 이 행할 때 이 양각 나팔을 불었습니다. และในตอนที่เดินขบวนนะคะก็เป่าแต่ไปด้วยค่ะ 이 양각 나팔은요 이 양의 뿔로 만든 나팔을 말하는 거예요. คือแต่นี้นะคะทำจากเขาแกะค่ะ 이 숫양의 뿔로 만든 이 굽은 이 악기는요 구약에서 매우 중요한 역할을 하였습니다. แต่เขาแกะนี้นะคะหมายถึงเขาของแกะตัวผู้ซึ่งหมายถึงเครื่องเป่าที่ทำจากเขาแกะที่มีลักษณะโค้งงอแต่เขาแกะนะคะมีบทบาทสำคัญอย่างมากในพันธสัญญาเดิมค่ะ 이 양각 나팔을 부는 것은요 군사적인 그런 의미만 있는 것이 아니라 하나님의 임재, 하나님이 함께 하시는 것을 상징하는 것이었습니다. การเป่าแต่เขาแกะไม่ได้มีความหมายเพียงด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการสถิตอยู่ของพระเจ้าอีกด้วยค่ะ 예수님 다시 오시는 날, 예수님 재림의 날 나팔 소리가 들리죠? วันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งบนโลกใบนี้นะคะจะมีเสียงแต่ดังค่ะ 바로 하나님의 임재, 영원한 구원을 알리는 소리가 될 것입니다. เป็นเสียงของวันแห่งความรอดค่ะ 그리고 영원한 구원을 알리는 소리가 되죠. 예수님의 재림은 구원의 완성입니다. 바로 우리 몸의 구원, 바로 영화, 구원의 완성이 되는 날을 우리에게 나팔 소리가 알게 해줄 겁니다. เมื่อเสียงแต่แห่งความรอดนี้ดังขึ้นพร้อมกับการเสด็จกลับมาของพระเยซูจะกลายเป็นเสียงที่ประกาศถึงวันฟื้นคืนชีพนั่นก็คือการได้รับความรอดนิรันดร์ค่ะ 데살로니가 전서 4장 16절입니다. 1 เทสาโลนิกาบทที่4ข้อที่16ค่ะ 데살로니가 전서 4장 16절 주께서 호령과 천사장의 소리와 하나님의 나팔로 친히 하늘로 쫓아 강림하시리니 그리스도 안에서 죽은 자들이 먼저 일어나고 คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์และด้วยเสียงแต่ของพระเจ้าและทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน 바로 이 하나님의 나팔은요 나팔을 불었죠 바로 하나님의 임재 하나님이 함께 하심을 알려주는 것입니다 เสียงแต่ของพระเจ้านะคะเป็นสัญลักษณ์ของการสถิตอยู่ของพระเจ้าค่ะ 그리고 한 목소리가 중요합니다 และความสำคัญอีกอย่างนะคะก็คือความเป็นเสียงเดียวกันหรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองค่ะ 여호수아 6장 20절입니다 ในโยชูวาบทที่6ข้อที่20ค่ะ 백성이 나팔 소리를 듣는 동시에 크게 소리질러 외칩니다.
พอประชาชนได้ยินเสียงแตรเขาก็โห่ร้องดัง 그런데 이렇게 외칠 때 다 큰 소리로 외쳐 부르는데 한 목소리로 외쳐 부르라고 말씀하세요. ในการให้โห่ร้องด้วยเสียงดังอะค่ะก็คือให้โห่ร้องพร้อมๆกันเป็นเสียงเดียวกันค่ะ 일부만 소리를 내는 게 아니죠. 마치 한 사람인 것처럼 모두가 힘을 합해서 일치된 소리를 낼 때 여리고성은 무너진 것입니다. ไม่ใช่ให้บางคนส่งเสียงและบางคนเงียบอยู่ แต่ให้ทุกคนรวมพลังกันส่งเสียงออกไปอย่างพร้อมเพรียงราวกับเป็นเสียงของคนคนเดียว เมื่อนั้นเมืองเยริโคถึงจะพังทลายลงได้ค่ะ 예, 하나님께서는요, 이 이스라엘 백성들, 하나님의 백성들, 지금 우리에게는 하나님의 백성들 그리스도인들이죠, 연합과 일치를 요구하신다는 것을 생각할 수 있습니다. ข้อนี้สะท้อนให้เห็นว่าพระเจ้าทรงปรารถนาให้ประชากรของพระองค์มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 이 예수님이 죽으시고 부활 승천하신 다음에 처음 생겼던 초대교회는요, 복음이 잘 전해졌는데 그렇게 될 수 있었던 이유가 바로 구원받은 성도들의 연합과 일치를 들 수 있습니다. การประกาศข่าวประเสริฐและการเติบโตอย่างรวดเร็วของคริสตจักรยุคแรกเกิดขึ้นได้เพราะความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวกันของบรรดาผู้เชื่อค่ะ 교회가 연합하고 일치가 될 때, 모이기를 서로 힘쓸 때요, 하나님께서 구원받는 사람을 날마다 더 하시는 거예요. ผ่านความสามัคคีและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตจักรนะคะ พระเจ้าจะทรงเพิ่มจำนวนผู้ที่ได้รับความรอดเพิ่มขึ้นค่ะ 이 한 목소리를 내는 것, 이거 참 중요한 겁니다. การมีเสียงเดียวกันหรือความเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 이 부모님이요, 자녀를 대할 때 아빠가 하는 말은 괜찮아 괜찮아, 엄마는 꼭 해야 돼, 이러면 아이들이 어때요? 이 쌉손 헷갈리는 겁니다. หากพ่อพูดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่แม่พูดว่าต้องทำคนเป็นลูกนะคะ ก็จะสับสนค่ะว่าจะต้องทำยังไง 교회에서도 마찬가지죠. 교회에서도요, 우리가 말씀으로, 하나님 말씀으로 연합과 일치가 돼야 되는데, 내 생각에는 말씀만 그렇지만 내 생각에는 이래, 나는 이렇게 하는 게 더 좋아, 이렇게 되면은요, 연합과 일치가 이루어질 수 없는 겁니다. ในคริสตจักรเองก็เช่นกันค่ะ หากมีการแบ่งแยกทะเลาะกันใส่ร้ายดูหมิ่น หรือวิพากษ์วิจารณ์กันเองก็ไม่อาจเกิดความสามัคคีและความเป็นหนึ่งเดียวกันได้เลยค่ะ 고린도전서 3장 3절입니다. 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 3 ค่ะ 고린도전서 3장 3절 같이 읽겠습니다. เราอ่านพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าท่านทั้งหลายยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน พวกท่านก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง และประพฤติอย่างคนทั่วไปไม่ใช่หรือ 너희가 아직도 육신에 속한 자로다. 너희 가운데 시기와 분쟁이 있으니 어찌 육신에 속하여 사람을 따라 행함이 아니리요라고 말씀하십니다. 이 구원받은 지 오래됐다고 또 직분을 가지고 있다고 하면서요, 신앙이 어린 사람들하고 또 이게 다툰다면은 사실은 똑같은 신앙을 가지고 있다고 말할 수 있습니다. ถึงแม้ว่าจะได้รับความรอดมานานและมีตำแหน่งอยู่ในคริสตจักรแต่ยังไปทะเลาะกับคนที่มีความเชื่อที่อ่อนแอนั่นแสดงให้เห็นว่า ตัวเขาเองก็มีความเชื่อที่เหมือนกับคนคนนั้นค่ะ 다른 사람들을 깎아내리면 자신이 인정받는 줄로 이렇게 착각하는 경우도 있어요. ก็คือเอ่อ 상대방을 깎아내리면 자신이 인정받는 줄로 착각하는 그런 분들도 있습니다. บางครั้งมีคนที่เข้าใจผิดคิดว่าการลดค่าคนอื่นจะทำให้ตนเองได้รับการยอมรับค่ะ 근데 사실은요, 같은 수준이라는 것을 나타낼 뿐이에요. แต่ว่าการไปทำแบบนั้นนะคะเป็นเหมือนกับว่าเรานั่นแหละค่ะมีค่าเท่ากับคนคนนั้น 자신의 얼굴에 침 뱉는 것과 같은 겁니다. เป็นเหมือนกับการถมน้ำลายใส่ใบหน้าตัวเองค่ะ 자, 그리고요, 여호수아 6장 10절입니다. โยชูวาบทที่ 6 ข้อที่ 10 ค่ะ 여호수아가 백성에게 명하여 가로되 너희는 외치지 말며 너희 음성을 들리지 말며 너희 입에서 아무 말도 내지 말라 그리하다가 내가 너희에게 명하여 외치라 하는 날에 외칠지니라 하고 แต่โยชูวาบัญชาประชาชนว่าอย่าโห่ร้องอย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่าน อย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านเลย จนกว่าจะถึงวันที่ข้าพเจ้าบอกให้ท่านโห่ร้อง ท่านจึงโห่ร้องกัน 마지막 날 일곱 바퀴를 다 돌고 나서 소리를 한꺼번에 외치라고 그랬죠. 그 전에는 외치지 말라. 그
그리고 들리지 말라, 음성을 들리지 말라 말하고 있습니다. ในวันที่7นะคะบอกไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงแต่ให้โห่ร้องขึ้นมา แต่ว่าในช่วงระหว่างวันที่ยังไม่ถึงวันที่7นะคะพระเจ้าตรัสไว้ว่าอย่าโห่ร้องอย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่าน อย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านเลย 이 들리지 말라는 것은요, 아무 소리도 내지 말라는 겁니다. คำที่บอกว่าอย่าให้ใครได้ยินก็คืออย่าพูดอะไรออกมาเลยค่ะ 이 만약에 7일 동안요, 이스라엘 백성들이 여리고성을 돌고 있어요. 한 바퀴 돌고 다음 날 돌아왔는데 이스라엘 백성들이 무슨 생각이 들었을까요? 이스라엘 백성들이 여리고성을 첫째 날 한 바퀴 돌고 돌아왔습니다. 어떤 생각이 들었을까요? ก็คือชาวอิสราเอลนะคะไปเดินวนรอบเมืองเยริโค1 รอบแล้วพอกลับมาแล้วจะคิดกันว่ายังไงคะ 어떤 사람은 이제 6일 남았다 생각했을 수 있죠. ก็คือบางคนก็จะคิดว่าครบ6 วันแล้ว 근데 6일 남았다 생각했을 수 있는데 근데 어떤 사람들은 아무 낌새도 안 보이네. 이 하루 돌았으면 7분의 1은 좀 무너지든지 금이 가든지 해야 될 텐데 아무런 흔적도 안 보이네. 그런 생각이 들 수 있잖아요. บางคนก็จะคิดว่าครบ6 วันแล้วแต่บางคนก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยกำแพงเมืองไม่เห็นจะมีแววว่าจะถล่มลงมาเลย 여러분 7일째 날 13바퀴 돌기 전에 12바퀴 돌 동안 아니 13바퀴를 도는 그때까지도 그 성은 어땠어요? 그대로 견고했습니다. ก็คือใน 3-4 วันหรือว่าใน6 วันที่ครบที่เดินแล้วค่ะกำแพงก็ยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิม 그런데 하나님의 말씀을 쫓아 나팔을 불고 소리를 외치니까 여리고성이 무너졌잖아요. แต่ว่าการที่เชื่อฟังว่าในวันที่7ให้เมื่อได้ยินเสียงแต่แล้วให้โห่ร้องออกมาก็เมืองเยริโคนะคะก็พังทลายลงทันทีค่ะ 하나님의 말씀은 분명히 말씀대로 이루어지는데 이 사람들은 돌면서 내 생각에는 말이야 6일 동안 안 무너지는 거 보니까 이거 안 돼. ก็ 이거, 이런 이야기를 한다면은요 다른 백성들의 마음이 어떻겠어요? ถ้าพระเจ้าตรัสสั่งไว้ใช่ไหมว่าอย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านเลย แต่ถ้าวน6 รอบแล้วประชาชนบ่นออกมาว่า6 วันแล้วก็ไม่เห็นมีแววว่ากำแพงจะถล่มเลยประชาชนคนอื่นนะคะก็จะสั่นคลอนหวั่นไหวไปด้วยกับคำพูดเหล่านั้นค่ะ 이스라엘 백성들이 광야에서 가장 많이 이 멸망했던 이유가 바로 불평과 원망이었죠. สิ่งที่ชาวอิสราเอลนะคะพังพินาศเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 정탐꾼들이 12 정탐꾼들이 가나안 땅을 정탐하고 돌아왔을 때 그중에 10 정탐이 악평했잖아요. 가나안 땅은 나쁘다. 그 불평하고 원망하고 악평했던 그 말 때문에요. 이스라엘 백성 전체가 하나님에 대해서 불평하게 됩니다. ในตอนที่ผู้สอดแนมนะคะเข้าไปสอดแนมในเมืองคานาอัน10 คนนะคะเอาแต่บ่นแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็มีแต่ความหวาดกลัวนะคะทำให้ประชาชนนะคะหวาดกลัวไปด้วยค่ะ 고린도전서 10장 10절 말씀입니다. 1 โครินธ์บทที่10 ข้อที่ 10 ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ อย่าให้เราบ่นเหมือนบางคนในพวกเขาได้ทำแล้วต้องพินาศด้วยองค์เพชฌฆาต 그래서요, 이 들리지 말라 한 것은 하나님의 약속이 이루어지고 있는 그 시간, 그것을 보는 동안요, 우리가 연합하고 일치가 돼야지. 하나님은 분명히 약속을 지키시는 분인데 거기서 원망하고 불평하는 것은요, 안 되는 것입니다. ก็คืออย่าให้เราบ่นเหมือนใครบางคนในพวกเขาได้ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้ายังไงก็ต้องสำเร็จและเกิดขึ้นอยู่แล้ว อย่าไปทำให้ใครหวั่นไหวเพราะคำพูดของตัวเราเองค่ะ 우리는 오늘 무너진 여리고성을 통해서요, 승리의 비결을 배웠습니다. วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชัยชนะที่ได้เข้าไปยึดเมืองเยริโคได้สำเร็จค่ะ 이 승리의 비결 첫 번째 뭐예요? และเคล็ดลับที่จะทำให้เรามีชัยชนะได้ก็คืออะไรคะประการแรกคืออะไรคะ 믿음과 순종입니다. ความเชื่อและการเชื่อฟังค่ะ 우리 두 번째는 질서입니다. ประการที่2นะคะคือการมีระบบระเบียบค่ะ 내가 더 빨리 걸을 수 있더라도 내가 더 건강하더라도 이 질서대로 행해야 되는 것이죠.
ถึงแม้ว่าเราจะเร็วกว่าหรือว่าแข็งแรงกว่า แต่ว่าเราก็ต้องทำตามลำดับระบบระเบียบค่ะ 하나님은 질서의 하나님이시기 เพ 때문입니다. ราะว่าพระเจ้าเป็นองค์ที่มีความเป็นระบบระเบียบค่ะ 그리고 세 번째는 하나님의 약속이 이루어질 때까지 들리지 말고 이 묵묵히 순종해야 되는 거죠. 불평과 원명을 하지 말아야 됩니다. และเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าโดยไม่มีการบ่นหรือว่าปล่อยถ้อยคำอะไรออกมาก่อนที่พระชนะของพระเจ้าจะสำเร็จค่ะ 우리 그리고 전도할 때도요. 어떤 분들은 이 여리고성 전도법을 이 개발해서 쓰시더라고요. ในตอนที่ประกาศนะคะ บางทีก็ใช้เคล็ดลับในการเอาใช้ได้ชัยชนะในการทำลายเมืองเยริโคค่ะไปใช้ 절대 안 무너질 것 같은데 7일 동안은 돌아봐야지. 7번은 찾아가 봐야지. ดูเหมือนว่าจิตใจเขาจะไม่เปิดเลย แต่ว่าก็ให้คอยดูเขานะคะอยู่7 วัน 그리고 제 또한 마지막 날에는 7번이니까 13번은 내가 문을 두드려 봐야지. พอ7 วันแล้วครบแล้วก็จะต้องคอยดูอีกไปจนถึงครบ13 วัน 그러니까 1일부터 6일까지는 한 바퀴씩 6번 돌고 7일째는 7바퀴 도니까 총 13바퀴 도는 거잖아요. 그래서 13번은 찾아가 봐야지 이렇게 생각하시는 분도 있더라고요. เพราะว่าวันเดิน6 วันนั้นนะคะเดิน1 ครั้งในวันที่7เดิน7 ครั้งใช่ไหมคะรวมเป็น13 ครั้งเราก็จะต้องคอยดูแลคนที่เราไปประกาศนะคะถึง13 วัน 근데 우리는 그 강한 성을 앞에다가 두고도 몇 번이나 찾아가 봤습니까? แต่ว่าจิตใจเขาที่เหมือนกับเมืองเยริโคที่แข็งแกร่งแบบนั้นนะคะเราไปประกาศให้เขาว่ากี่ครั้งกันคะ 겁나서 한 번도 찾아가 보지 못하시는 분들도 있죠? มีคนที่หวาดกลัวจนไปไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียวค่ะ 저분은 안 돼. คนคนนั้นไม่ได้แน่นอน 너무나 강해. เขาแข็งแกร่งเกินไป 그러면 안 무너지는 거예요. จิตใจเขาก็จะไม่พังทลายลงค่ะ 우리가요 하나님 말씀을 쫓아서 믿음과 순종으로 기도하고 복음도 전했으면 좋겠습니다. อยากให้เราอธิษฐานและเชื่อฟังพระชนะของพระเจ้า โดยการไปประกาศให้กับดวงจิตวิญญาณทั้งหลายค่ะ 기도하겠습니다. อธิษฐานค่ะ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 하나님의 말씀에 순종하여 행할 때 하나님께서 일하심을 볼 수 있습니다. ในตอนที่เราดำเนินตามพระชนะของพระองค์ เราจะเห็นการทรงงานของพระเจ้า 그 강한 그 견고한 여리고 성도 하나님의 말씀을 따라 순종할 때 무너져 내립니다. ในตอนที่เชื่อฟังพระเจ้าทำให้เมืองเยริโคพังทลายลงมา 가장 지혜로운 분, 가장 능력 있는 분이신 하나님을 따라 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามพระชนะของพระองค์ ผู้ซึ่งเป็นผู้ที่ทรงฤทธานุภาพที่สุด 하나님을 따라 행할 때 비로소 승리할 수 있음을 압니다. เรารู้ว่าถ้าเราเดินตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะได้ชัยชนะ 하나님 오늘까지 수코타이에서 하나님의 복음의 말씀이 선포되고 있습니다. พระเจ้าตอนนี้ที่จังหวัดสุโขทัยกำลังประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์อยู่ 말씀 듣는 모든 분들 하나님의 주시는 구원의 선물을 받을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้คนเหล่านั้นได้รับของขวัญของประทานจากพระเจ้า ได้รับความรอดได้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน